สวัสดีค่ะสันนะครับใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเรีแอคชั่นวันเยีย315 วันบ้านฉันบ้านเธอตอนที่ 3 ค่ะ เย้ วันนี้ก็จะมาลองดูไลฟ์สดกันตอน 2 ทุ่ม ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะเริ่มแล้วก็ไม่พูดมากดูก่อนแล้วกันค่ะ โอเค เดี๋ยวมาคุยกันหลังจากดูจบ เย่ดูเป็นแบบคาแรคเตอร์ที่ไม่ใช่อะเดี๋ยวมีแอบลุงแอบยิ้มนี่ช่วยเก็บผ้าทำคะแนนทำไมไม่เรียกคนอื่นมาช่วยอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ไม่เป็นไรหรอก แค่ฝนมันชอบตกวันที่เราตากผ้านะ ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน พอตัวเปียกเนี้ยเหรอ เอาผ้ามาให้เช็ดเท้าเลือกอ๋อเช็ดหัวก่อน โอ้ พี่ชอบลืมดูแลตัวเอง โอ้โหหน้าว่าโอ้ยฉันเคลิ้ม เสร็จแล้ว โอ้ยเช็ดตัวเองต่อด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าแบบสัมผัสทางอ้อมอะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวเราไปแยกเอง รีบอาบน้ำแล้วก็สระผม ยังแยกได้อีกเหรอมันต้องตักใหม่ด้วย แกงส้มเขาควาย มื้อเช้าเนี่ยนะลุง อ้าว หน้าฝนเนี่ยนะ กินแกงส้มจะช่วยป้องกันหวัดได้ ให้เหงื่อออก จะจามเหรอ ลองมองไปดูไหม เป็นมุกไม่ช่วย เออว่าเวิร์กได้ผล เดี๋ยวเรานะครับ เขาจะไปเผยแพร่เป็น อ๋อ วิทยาทาน เหรอคือจะจามแล้วไม่ยอมจามให้มองไฟอย่างเงี้ยเหรอจะได้จาม อ๋อ ไม่เทคนิคไม่ให้จาม ปิด หรือ แล้ว เป ไม่ ล่า โดนเลยไม่โดน กินได้ปลอดภัย น่าจะให้จามมากกว่านะ อ่ะกินกัน งง อ่ะ เพราะไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่าได้ผลได้ไงก็ในเมื่อเขาจามไปแล้ว มากินข้าวก่อนไหมเอดี้เดี๋ยวน้ำมุกช่วยลูก อันนี้หนึ่งอย่างนะ จ้ะกำลังพูดถึง จ้าแสดงความรักต่อหน้าฉัน โอเค เดี๋ยวฉันก็ทำผิดมาก่อนเหมือนกัน พราว อ๋อรู้สึกผิด ทานข้าวก่อนสิลูก อ๋อรู้สึกผิด เดี๋ยวหนูไปกินกับจิ๊บที่สยาม โอ้โห อาจจะอยากขอโทษ แต่ยัง ก็ได้นะ ปากแข็งไม่อยากขอโทษ เพราะดูสีหน้าเมื่อกี้ไม่ได้เหมือน อ๋อ ไม่ ไม่ ช ได้ อบ ไม่ชอบใช่ไหม โอ้พี่ตะวันแต่งตัวสแตมใช่มีนัดกับแฟนเหรอไม่มีแฟนซะหน่อย เออ ไอ้ที่คุยอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ คนคุย คนคุยไง ผู้ชายที่คุยอยู่เนี่ย มันมีสถานะไหนบ้าง เพิ่งคุย เพิ่งคุย คุยอยู่ คุยอยู่ แล้วก็คุยแบบจริงจัง ถึงแล้วเหรอ ก็ได้ เข้ามาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้ามาก บ้านครูนี่คนเยอะดีครับ บ้านครู ห้องน้ำอยู่ทางโน้นอะ สุดยอด นักเรียนเลยเหรอ คุยเล่นๆเฉยๆอะพี่เพชรไม่จริงจังหรอกพี่ตะวันไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆอะจะตามรอยพี่มาสิจ๊ะ ไอดอลไอดอลหนูเลย งั้นเดี๋ยวไปก่อนแหละ แต่บิวกินดูน่ารักดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้เลยว่าเชียร์แม่แรง เขาไม่ได้เป็นแม่ลูกกัน ว่ะผิด เดี๋ยววันนี้จะ เชื้ ส อ อนวิ ญาติ ธีแปรง แรง ฟันให้นะ เวลาแปรงฟันอะให้แปรงอย่างเป็นระบบ จากบนลงล่าง จากขวาไปซ้าย เหมือนสอนเด็กหัดแปรงฟันเลยนะ ทำหน้า เดี๋ยวเอาแปรงขึ้นมาแล้วลองแปรงดู แปรงเลยปะ ถึงซี่ในสุดยัง อ้าปาก อ้าปาก รู้สึกเหมือนจะอ้าปากตาม เออ แปรงไปมา10 ทีนับดิ ยังไม่เคยเอาแปรงเข้าไปลึกขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ทีหลังอะต้องแปรงทุกวันแล้วนะ จะได้ชิน เพราะเดี๋ยวต้องสอบแปรงให้อาจารย์เราดู ถ้าบูมแปรงไม่สะอาดอะเราจะสอบไม่ผ่าน เดี๋ยวจะแปรงให้เต็มที่เลยครับ เอาแบบให้พี่ได้เกียรตินิยมเลย เดี๋ยวเหงื่อ อ๋อมีอย่าง ร้ นี้ ๆ ด้วยเนาะ ต้องทำให้ดูเป็นการทดสอบ วันนี้ก็เสร็จแล้วแหละ แปลกดี อย่าลืมนัดวันศุกร์บ่ายนะ ก็เหมือนให้รู้ว่าสอนคนไข้ได้ถูกต้องหรือไม่อะไรเงี้ยนี่ก็สอนเหมือนหมอฟันที่เคย วันนี้พี่เลิกกี่ ทำฟัน โมง ให้ป้ายเลย
4 โมงอะทำไมอ่ะ ก็จะขอติดรถกลับบ้านด้วย มันไม่มีส่งงานไงวันเนี้ยงั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่คณะแล้วก็เจอกันที่รถแล้วกันนะ หมาแล้วอยู่แถวนี้เหรอก ำลังคิดเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปเอาอะไรกันในหนัง โลเคชั่น เพราะเขาก็ไม่ได้เปิดเผย เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นที่ไหน เพชรนั่นมันคนไข้ที่เป็นลมปะ แล้วเขายังมาอยู่อีกเหรอ เพชรเขาชอบแกปะเนี่ย เพื่อนใส่อยู่ ไม่ใช่มั้ง พูดก็พูดเถอะนะ เมื่อกี้ฉันแอบเห็นเขาอะหันหลังมามองแกด้วย คือถ้าคนเขาไม่คิดอะไรอะเขาคงไม่หันหลังกลับมามองแกหรอกมั้ง เหมือนในซีรีส์เกาหลีไง แกไม่เคยดูหรอ ไม่เคยอะเอางี้นะ ครั้งหน้า ถ้าเขากลับมารอแก แปรงฟันขาวๆมาหาแกเนี่ย ฉันว่านะ เขาต้องคิดอะไรกับแกแน่ๆเว้ย กลับไปเขียนรายงานต่อเลย เดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทันนะ ฉันว่าใช่นะ ตั้งทีมกันในห้อง แพลวเรามาฟอร์มทีมเต้นกันบ้างไหม ฉันไม่ชอบเต้นอ่ะ ทรายรู้จักกับไพลินเพราะเรียนหมอด้วยกันใช่ไหม อ๋อเปล่าค่ะ จริงๆ รู้จักตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะ ปี 2เป็นไงบ้างอะทรายเรียนหนักไหม หนักขึ้นค่ะ เขาบอกมันจะหนักขึ้นทุกปี นี่ก็มีคนลาออกเต็มเลยค่ะ โห เสียดายเนอะอุตส่าห์ติวกันมาหนักมากจนสอบติดแล้วอ่ะ นี่มันแทงลูกตัวเองหรือเปล่า หนูว่าดีแล้วนะคะ แม่ที่ไพลินรู้ตัวเร็วว่าไม่อยาก เพราะว่าถ้าไม่ชอบจริง ๆ แล้วมาเรียนมันจะทรมานมากเลยค่ะ อืมแก้สถานการณ์ เพื่อนที่ดีหรือเอ็นเขียนนิยายอ๋อ เขียนบท นี่ไงถาวผู้มาเปิดตัวอีกแล้ว นี่มันตอนแห่งความรักหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาร์คตัวจริงใช่ไหมอ่ะ ครับ ตัวจริงครับ แม่ แม่กรี๊ด ขอโทษ แน่ ที่ เอา มารบกวนนะครับคุณแม่ครับ รบกวนอะไรกันละแหม ออกนอกหน้า ยังนั่งทานด้วยกันกับพวกเราก่อนนะ ลุ้น นี่พลอย พี่อย่าเดินหายกทรงให้แกจนเมื่อยเลยเนี่ย ยก แต่ว่าA70ที่แกฝากซื้อว่ามันหมดนะ พี่ก็เลยต้องซื้อไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย แกจะได้ดูมีนมขึ้นมาบ้าง ท่าแต่สร้างภาพไม่ทันละ พี่น้องเยอะมาก วิจารณ์เรื่องนมสุดฤทธิ์ จบละ เราไม่เข้าใจอะลูกสาวที่ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กๆ พอพ่อตาย ลูกสาวจะไปงานศพทำไมอะ เหมือนอโหสิกรรมไง เป็นเราไม่ไปนะ เดี๋ยวโลกสวยได้ปะ เราไม่แก้ เราจะส่งครูแบบนี้แหละ ถ้าพี่ไม่ชอบอ่ะ พี่ก็ไปคบกับคนอื่นแล้วกัน ไปถามความเห็นคนอื่นเพิ่มไหม พี่มาร์คเรื่องกระเป๋าตังค์ไว้อีกแล้ว สงสัยเขาอ่อยแกแล้วแม่งช่วยก็ไม่ช่วยยังมีหน้าไม่ได้ พี่มาร์คคงเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวหรือเปล่า ก็จริง แอบ นะ ฟังเหรอ ตลกหรือว่าเขาเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวจริงๆวะ คิดอยู่ เสิร์ชประวัติ คุณแม่เป็นคนเลี้ยงผมมาครับ ผมไม่มีพ่อครับ ถ้านี้จริงต้องเชื่อนะ แต่เด็กจนโตอะ เพราะนี่คือข้อมูล ไม่เคยเจอหน้าเขาเลย แบบอินไซ เขาอ ต์ ยู่กับคุณไม่รู้ว่าจะเจอไปเพราะอะไร เจอไปทำไม เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงผมมาครับ ฝึกเต้น จะไม่ได้คลิปเขามาจากไหน คงไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะคือจริงๆนางก็อยากปรับตัวอยู่เหมือนกันแหละ ฝึกแปรงฟัน ฝึกเป็นกัน ว่าน้องสอนง่ายมากเลย เป็นในผู้ชายในโอวาทเพชรชอบค่ะแหนนี่มาซ้อมเต้นมาพร้อมแล้ว เพื่อน ต้องเพื่อนต้องไปร่วมแล้ว ร่วม แน่ แล้ว อะ แน่เลย เดี๋ยวพี่กลายเป็นกัปตันทีมแล้วเหรอ นี่เต้นอย่างนี้ตอนท่อนเมื่อกี้ก็คือเต้นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าว ชีวิตชอกช้ำเพื่อนฉันไปแล้ว
ก็น่าน้อยใจเหมือนกันนะ อ้าวน้องเขายังไม่มาอีกเหรอ น่าจะลืมแหละ ไม่หรอกมั้งแก ฉันว่านะ น้องเขาอาจจะกำลังแปรงฟันให้ขาวๆไม่เจอแกอยู่ก็ได้นะ โทษทีนะพี่ลืมว่านัดตอนบ่ายอะก็เลยไปทำงานหอเพื่อนมา หน้าโหดมาก ลุกขึ้นบ้วนปากนะ อ๋อมันเป็นสีอ จะ ย่าง ชี้ นี้ ให้ดู นี่เอ นะ ง ถือ อิว ที่มีสีชมพูติดอยู่อ่ะ คือจุดที่แปรงฟันไม่สะอาด ว้า ฝ้าย ทีเดียวก็เลยติดอยู่ เห็นไหมมันมีแทบทุกซี่เลย เขามีวิธีใช้อย่างนี้ด้วยนะ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้เหมือนกัน แปลงตามที่พี่บอกเลยนะ ถ้าแปรงตามที่สอนอ่ะ ผลก็ต้องดีกว่านี้ปะแล้วเราขูดหินปูนให้เลยแล้วท้ายชั่วโมงจะสอนแปรงฟันใหม่ พูดหินปูนจะกลัวไหมเนี่ย เพชร สรุปยังไงอะ ไม่ผ่าน ไรวะ ปกติเลยด้าฉันไม่เคยพลาดเลยนะเว้ย แต่ก็ดีแล้วปะเพราะแกก็ไม่ได้อยากให้เขาชอบอยู่แล้วนี่ ใช่ปะ ใช่ปะ พวกปากไม่ต้องมาใจ เพื่อนก็รู้แน่เลยอะ เออ แต่คุยกันตรงนี้ไหม ฮัลโหลตะวัน พี่เพชรมาหาเขาหน่อยดิ อ้าว ไลน์ไปก็ไม่ตอบ กระเป๋าตังค์เนี้ยไม่อยากได้แล้วใช่ปะวันหลังจะได้เอาไปโยนทิ้ง เราแก้บทใหม่มาให้แล้ว เราแก้บทมาให้แล้วอะโอเคไหมโอเคยังไงก็บอกหนูด้วยนะ กลับก่อนนะ กินข้าวด้วยกันไหม เราเอาข้าวกลับมาจากกองละครเพียบเลยอะ กินสิ ปะ กินสิ นี่สปอนเซอร์มะลิ เราขอใส่รวมกันเลยนะ นี่พี่มาร์คอยู่คนเดียวเหรอ เราอยู่กับกุมารน่ะ สุริยัน สุริยว้า อ๋อ เอาไปเลยแมว เออ สุริยันแมวเราเอง ตาแป๋วมาก น่ารักมัฟกินหรือเปล่า พี่มาร์ค ขาสั้นไหม พอตัดสินใจเปลี่ยนบทไม่ให้ลูก ไปงานศพพ่อแล้วนะพลอยว่ามันก็เป็นแค่บทหนังอะไม่ใช่ชีวิตจริงของเราซะหน่อย แต่วันนั้นพี่มาร์คก็เล่นเห็นเอาเป็นเอาตายซะขนาดนั้นพลอยคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องสำคัญของพี่มาร์คอะพลอยก็เหมือนไม่มีพ่อนะ คนที่พี่มาร์คเจอวันนั้นอะเขาชื่อลุงตั้มเขาเป็นแฟนใหม่ของแม่พลอยอะ อ๋อเหรอ พ่อของพลอยเขาเป็นคนเจ้าชู้อะก็เลยเลิกกับแม่ไปหลายปีแล้ว พลอยไม่โกรธพ่อเหรอ ก็เคยแหละ นี่ แต่ว่าหายโกรธไปแล้ว อืม แกะปลาให้ไอ้นี่ยิ้มเพราะได้ปลาหรืออะไร มีคนดูแล พี่จาไม่ออกเหรอ อืม นี่ไงจามไม่อ อ๋อ อก จาไม่ออ ล ก องเงยหน้ามองไฟดิ อ๋อคือเทคนิคอย่างนี้เหรออ๋อ ได้ผลใช่ปะวันหลังก็เอาไปใช้ต่อได้นะไม่มีลิขสิทธิ์ 2 รอบแล้วอะ ไอ้วันนั้นน่ะ ที่ไปกินข้าวที่บ้านพลอยอะสนุกดีนะ สนุกตรงไหนอะพี่พลอยว่ามันวุ่นวายมากเลยนะ พี่น่าจะกินข้าวไม่ได้เลยแหละ แต่ว่าถ้าพี่ชอบวันหลังพี่มาอีกก็ได้นะ นะ เหมือนเป็นการชวน ที่บ้านพลอยก็มีไม่กี่คนแล้ว ไม่กี่คน ตั้งเขาก็ ไม่เธอพูดไม่ได้ แบบบางทีคนก็อิ่มกันแล้วอะถ้าพี่มาร์คมาก็อาจจะช่วยกินข้าวให้มัน หมด ใช่ จ้ะ โอเค โอเค ฉันเชื่อเธอจ้ะ งอน แพรวๆไปนอนคอนโดอาภูมิเหรอ งอนอะไร ไหนเล่าสิ แพรวๆเป็นอะไรลูก แม่คุยกับเบบี้มา เขาบอกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้คุยกับลูกเลย น้อยใจอะไรแม่หรือเปล่า หนูไม่กลับบ้านนะถ้ามันยังอยู่ งั้นลูกอยากเอาอะไรที่บ้านไหม เดี๋ยวแม่จะกลับไปเอามาให้ หนูว่าแล้วแม่ก็ไม่ทำอะไรอยู่ดี ฝากภูมิดูแลลูกสักวัน2 วันนะ
เดี๋ยวถ้าอารมณ์ดีขึ้นเขาก็คงอยากกลับบ้าน พี่มุก ผมว่าคุณคิดให้มันดีๆหน่อยได้ไหม อืม ให้แฟนคุณมาอยู่ในบ้านแบบเนี้ยลูกๆเขาไม่โอเคเลยนะ แสดงว่าไพลินก็น่าจะฟ้องด้วยมั้ง เกิดอะไรขึ้นใช่ของเขาเป็นแฟนอะ ครูครับ เป็นแฟนกับผมนะครับ ดูแค่นี่ แล้วไงอ่ะ ประเด็นคือตะวันไม่อยากมีแฟน อืม เรายังไม่พร้อมมีแฟนอะถ้าเราคบเช่ตอนนี้ เราก็เห็นแก่ตัว แล้วใครมันจะไปเชื่อว่าพูดอย่างเงี้ย อ้าว น้องเขาเชื่อนะเว้ย เป็นแบบนี้ไปก่อนได้ไหมเช่อะน่ารักกับเราที่สุดแล้วนะ เชี่ยแค่เป็นพริ้วอ่ะ คิว แล้วมันก็จบดีเนี่ยจะเศร้าอีกทำไมอ่ะ ฉันแม่ง ผู้อีกคน อ๋อมองผู้ อ่า แล้วน้องเขาว่าไงอ่ะ ก็เท่ดิจะเหลือเหรอ แม่งทิ้งท้ายเจ็บไปเลยเว้ย เป็นครูไม่ใช่เหรอ ไม่แรดจังวะ โอ้ โห ตะวันอย่าไปฟังมัน เป็นครูแล้วทำไมอะแรดไม่แรดเกี่ยวอะไรกับการเป็นครู ไม่ใช่ประเด็นนะ แรดมันไม่ดียังไงอะใครบอกว่าแรดคือคำด่า อ๋อ โอเค ใครบอกว่านะ ดีแล้วแหละผู้ชายแบบเนี้ยใช้ไม่ได้ เลิกไปเถอะ นี่เข้าใจมาตลอดว่าแกอยากมีแฟนมาตลอดเลยเนี่ย ไม่อยากมีนะ แต่ไม่เคยเจอใครที่ทำให้หยุดมองคนอื่นได้เลยวะ โอ้ ก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นโรคอะไม่เคยพอใจกับคนปัจจุบันเลย ต้องมองหาคนที่ดีกว่าอยู่ตลอดอะซึ่งแม่งก็ไม่รู้ว่าดีกว่าคือแบบไหน เอาหน้าเอาหน้า หาคนใหม่ เดี๋ยวแพรวๆก็หาย ทนอยู่กับอาภูมิได้ไม่กี่วันหรอก ท่านดูไม่ใช่เหตุผลนะ มัน ใช่ ไม่ได้ ว่าอาภูมิก็ไม่ได้นิสัยดีอะดิ อืมแต่มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอะนะ ผมไปคุยกับเบบี้แล้วนะ แพรวๆเนี่ยอาจจะโกรธเพราะว่าเพื่อนสนิทของเขาอะมาซ้อมเต้นกับเบบี้ อ๋อไม่ซอเบบี้นี่มันก็ใส่ใจอยู่ แต่ไม่คิดว่าสองคนนี้จะไม่ถูกกันขนาดนี้อ่ะ ก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบลูกคนเล็กทั้งคู่มั้ง อืม โอ้อย่าคิดมากเลยนี่คิวติดกันแล้ว ติดกันหมดแล้วมองแง่ดีก็ได้นะ คืนนี้ผมจะได้มานอนเป็นเพื่อนคุณไงดีไหม นี่ ไม่ต้องเลย มันใช่เรื่องไหม ห เนี่ย นึ่งปีก็คือ1 ปี เออ รอไปก่อนเลยตั้ม เออ ปีเดียวเองนะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างอ่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ผ่านมันไปด้วยกันนะตั้ม คือถ้าเธออยากผ่านเธอก็ต้องแก้ประเด็นลูกเธอก่อน ชนีดูผอม หิวเหรอ ผมก็หิวเหมือนกันนะ แถวนี้ดึกๆมันมีอะไรกินบ้างอะ ใกล้สุดก็ฟู้ดแลนด์อะ ไปกันไหมล่ะ ไปกัน2 คนเหรอ มาแต่พี่จะไปชุดนี้จริงๆเหรอ จะไปไม่ไป เอาจะไปชุดนี้จริงเหรอ ไปครับ ขำอีกทีไปคนเดียวเลยนะ กะลาแม่พี่ใส่ชุดนี้ออกไป โทษนะครับเอา อ๋อ ข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะครับได้ครับ ไม่ต้องใส่ใบกะเพราครับผมครับ กะเพราไม่ใส่กะเพรา อะไร งั้นไม่ต้องสั่งกะเพราไหม เออ ชอบกินกะเพราแต่ว่าไม่ชอบใบกะเพราอะ เอายำวุ้นเส้นไม่ใส่พริกค่ะ ได้ครับ2 รายการนะครับ ก็ไม่ต่างกันเลยนะยำวุ้นเส้นไม่ใส่พริกเนี่ย มันจะเป็นยำวุ้นเส้นเหรอ เราไม่กินเผ็ดอ่ะ ไม่เข้าใจเลยคนที่กินเผ็ดได้อ่ะ กินไปได้ยังไงแสบปากจะตาย เดี๋ยวไม่สั่งอย่างอื่นสั่งวุ้นเส้นเฉยๆสิ บางทีพี่นี่ก็เหมือนเด็กเหมือนกันนะ กวนมาก เธอใส่ชุดนี้มาจริงเหรอเนี่ย ดึกๆมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของฟู้ดแลนด์มั้ง ไม่อิ่มเหรอ ซื้อฝากคนอื่น โยเกิร์ตฝากตะวัน ชีสฝากไพลิน ส่วนชาเนี่ยฝากแม่ เอาให้แม่ลองชิมดู อันนี้เราซื้อฝากเบบี้นะ เห็นชอบกินช็อกโกแลตอะ แล้วไม่มีฝากผมบ้างเหรอ อะไร อยากกินอะไรก็ไปหยิบเองสิ เออ ก็จริง ก็มาด้วยกัน ซื้อแปรงสีฟันให้ พูดอย่างนี้ต้องมีซื้อให้แล้วแหละถั่วและญี่ปุ่น
อันนี้ผมซื้อให้พี่บ้าง เห็นชอบกินตอนอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ใส่ใจ พี่อ่ะชอบนึกถึงแต่คนอื่น อย่าลืมนึกถึงตัวเองบ้างดิ อาจารย์ จอดทำไมอะ ฝนตกไอ้หอมไม่คุยหยุดคุยป่ะ พี่เพชรมีอะไรหรือเปล่า บูมไม่ได้คิดอะไรกับเราใช่ปะ โอ้ เป็นผู้หญิงตรงๆค่ะ ทำไมพี่ถามแบบนั้นอะ แค่อยากถามให้เคลียร์เฉยๆอะมันคงแปลกถ้าบูมคิดอะเพราะพ่อแม่เราก็คบกันอยู่ ผมไม่ได้คิดอะไร ไม่ต้องห่วงหรอก ดีแล้วแหละ เจ็บทั้งคู่เลยดิ งั้น เดี๋ยวบูมลงตรงนี้ได้ไหมอะ ผมไปก่อนนะ อ๋อแล้วก็ต่อไปอะบูมไปทำฟันกับเพื่อนเรานะ น้องรีบตัดก่อนเลยว่างั้น จริงๆมันก็น่าจะชัดเจนนะว่าคือคิดต่างคนต่างคิดแต่ว่าแบบ ก็แบบป้องกันไว้ก่อนแล้วมันไม่เหมาะสม เราไม่ต้องมี น่าสงสาร มีร่ม ปีเดียวเองนะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างอ่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ค แล้ บ ว กันก็ไม่มีปัญหาหรือเปล่า ไม่หรอกบางคนเขามองว่าไม่เหมาะสม เหรอ ใช่ ในไทยใช่ไหม มีคอมเมนต์บอกด้วย อ๋อมีคอมเมนต์อยู่ใช่ไหม ใช่ มีคอมเมนต์ในช่องเราเนี่ยแหละ ว่าเหมือนมันเป็นประเด็นที่แบบ อ่อนไหว บาง ใน ที่ ไทย ไม่ใช่ในไทยหรือไม่ในไทยอ่ะคือที่อื่นไม่รู้เป็นยังไง แต่มันมีคนที่คิดว่ามันไม่เหมาะอะไรเงี้ย พลอยกับมาร์กนี่ยังไงอะเห็นคุยกันตลอดเลย เขาจีบพลอยหรือเปล่า แต่พี่มาร์คเขามีคู่จริงนะก็ย่าลินดา แฟนคลับเขาเชียร์ให้เป็นแฟนกันเยอะจะตาย ไง อ๋อ วันนั้นยัง พ่อวันนี้ ตามสวัสดีครับ แสดงว่ามางานแต่งคนอื่นจริงด้วย สวยเชียร์ มีอะไรจะคุยด้วยหน่อย โอ้จบแล้ว เวลาแห่งความสุขมักจะสั้นเสมอ ดูเรื่องนี้รู้สึกว่าเหมือนว้าวอะเหมือนกับเพิ่งดูเมื่อกี้เองอ่ะจบแล้วเหรอเนาะ มันสั้นกว่าที่คิดเนาะ มัน หรือจริงๆคือมันไม่ได้สั้นแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากดูต่อ 10 นาทีก็จะ3 ทุ่มแล้วก็50 นาที อาจจะมีโฆษณาขั้นก็อาจจะเหลือประมาณ40 นาทีอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ถือว่ายาวนะ แต่ก็มันก็ได้แหละมันหนังมันแฮปปี้อ่ะเพลินดี ก็เมื่อกี้มีอะไรนะที่เด่น เอาจริงเอพิโซดเนี้ยน่ารัก ชอบตั้งแต่ตอนเรื่องจามอ่ะ คือตอนแรกที่บอกว่าเงยหน้าดิแล้วก็มันมีความรู้อะไรเกี่ยวกับการจะจามแล้วเงยหน้าเหรอมันจะช่วยห้ามจามเหรอเอาจริงอยากลองมากว่ามันจริงไหมแต่ตอนนี้คือมันไม่ได้อยากจาม ไม่เพราะปกติไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจามแล้วจะจามไม่ออกปกติอยากจามมันก็จะจามได้ตลอด เคยแต่น้อยส่วนใหญ่จะจาม ปกติถ้าอยาก ส่วนใหญ่จะพยายามหยุด ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือปกติมันจะตรงข้ามปกติถ้าอยากจามมันจะต้องแบบหยุด ทำไมให้มันไม่ออก คือปกติ ใช่ไหม ถ้าป้าอยากหยุดป้าจะแบบเหมือนกับปิดรูจมูกแล้วก็ให้ลมมันออกทางปากแทนแล้วก็ให้มันให้มันขึ้นหัวแทนอะไรเงี้ยก็จะไม่จามอะไรเงี้ยแล้วมีคนบอกว่าให้ดันจมูกเป็นจมูกหมูอ่ะก็จะไม่จาม อันนั้นไม่ใช่หาวเหรอไม่รู้อาจจะคนละตำรา ไม่เคยได้ยินเรื่องหาว แบบเหมือนหาวจะมีอะไรหลายอย่างมากจนงง ไม่รู้ก็มีแค่อันเนี้ย แต่ก็ก็ถือเป็นอะไรที่ ก็เป็นแบบดูเป็นเก็บความรู้ใหม่ดีเผื่อใครอยากเอาไปใช้ได้อะไรอย่าง แต่ เงี้ย เอาจริงๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาคิดแบบนี้กันหรือเปล่าหรือมันเป็นแบบเรื่องยูนิคที่เอามาใส่ในเรื่องนี้ แปลว่าเหมือนกับถ้าเราอยากจะจามแล้วจามไม่ออกพอเงยหน้าขึ้น ช่องลมมันจะเปิดหรือเปล่าก็เลยทำให้แบบลมออกมาแล้วจามแบบเหมือนกับทะลุ ออกรูจมูกง่ายขึ้น นี่เราวิเคราะห์กันจริงจังมาก จริงมันก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือมันอาจจะทำให้แบบเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เหมือนกับจมูกมันบี้อะไรเงี้ยเหรอแบบเหมือนให้ระคายเคืองมากขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ ไม่
ไม่รู้กัน ไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์มันก็ลองสังเกตตัวเองดู เขาว่ากัน แล้วก็จริงๆมาก็ดูเป็นคนที่แบบว่ามีความน่ารักมากกว่าที่คิด มีความทาสแมว นี่ทาสแมว มีการแบบว่าอะไรนะ เรียกกู เรียกกูมาร ตลกอ่ะตอนแรกก็แบบอะไรก็นึกว่าจะ แค่มุก มุก เฉยๆ มุกกุมารทองแบบก็ดูอาจจะเข้าบทนิดหน่อยปรากฏว่ามีกุมารจริงว่ะ น่ารักนะ ก็ตาแป๋วมาก สุริยันใช่ไหม สุริยัน น้องสุริยันน่ารักมากเลยค่ะ เออ แบบแมวพันธุ์มัชคินหรือเปล่าแบบขาสั้นหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่รู้คือไม่รู้จักแมว พันธุ์นี้มันจะดูตาโต แต่ตาแป๋ว มันจะเป็นแมวที่พันธุ์แบบตาเชื่อมชอบอยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้นี่เหมือนกับเหมือนปมแห่งความรัก ก็ความรักแต่ละคนก็ออกมาใช่ไหม โอเค คู่เพชรกับบูมก็ ใช่ มีความดราม่าว่า เรื่อง แบบ ครอบครัวป่ะแบบว่า ไม่ ถ้า แบบว่า ถ้า ถ้า พ่อ พ่อ เธ แม่ อแม่ฉัน มาคู่กันจริง ฉันก็ไม่ควรจะคิดอะไร แต่ในฉากมันแสดงออกชัดเจนมากเลยนะว่าจริงๆมันคิด ต่างคนต่างก็คิด เพราะถ้าสมมติถ้าเพชรไม่คิดอะแล้วทำไมบูมต้องลงจากรถก็จบก็ไม่คิดก็กลับบ้านสิก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ย อยาก แสดง ให้ ว่า แบ มัน บว่าโอเคแบบเธอเขาแยกเข้าไปก่อนนะ มัน อะไร อย่างเงี้ยมันชัดๆว่ามันคิดทั้งคู่แล้วมันดราม่า ก็ต่างคนต่างมีที่คนโตก็คงจะเหมือนกับรู้ว่าอาจจะไม่ควรจริงจังเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะได้แล้วหรือเปล่า ไม่รู้คือบางบ้านอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ ก็คือจริงๆ แต่ละฝ่ายนะรู้สึกว่าถ้ามันเป็น คนละสายเลือด คนละสายเลือดกันเลยอ่ะไม่รู้สึกอะไรนะก็เหมือนกับที่แบบพี่น้องกับพี่แต่งกับน้องพี่กับน้องมาแต่งกันอะไรอย่างนี้หรอก็เฉยๆแต่ว่าเป็นประเด็นเซนซิทีฟใช่ไหมถ้าเป็นฝ่ายนะก็ถ้ามันแบบถ้าเหมือนสังคมละแวกนั้นแบบมันเซนซิทีฟจริงๆนะก็แค่แล้วก็แยกกันไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ก็อย่าก็โอเคก็พ่อแม่ก็แต่งไปเราคู่ลูกๆก็ไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยก็จบแล้วมั้งคิดเอาเองว่าจบแล้วคิดง่ายเป็นคนคิดง่ายมันไม่หรอกบางทีคือเขาก็อาจจะอยากอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยการที่จะต้องแบบสละขนาดนั้นมันจะแปลกไหมหรือจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ก็จริงเขาก็เพิ่งรู้จักกันไม่นานใช่เนี่ยก็มีเวลาทำความรู้จักอีกจะ ปี คบ นึง กันจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้คือถึงเวลาเดี๋ยวถ้ามันจะแฮปปี้มันก็แฮปปี้แหละเดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะเสนอทางเลือกอะไรมาให้เราแล้วก็ประเด็นเรื่องเพื่อนใช่ไหมแบบแพรวฝึกเต้นอันนี้ก็จริงๆมันก็อ่อนเป็นประเด็นอ่อนไหวนะแบบเหมือนเพื่อนทรยศฉันไปเข้าคือมันก็เป็นคือถ้าเกิดถ้าแพรวไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วเราจะรู้สึกว่าแพรวอาจจะแบบก็เธอไม่ปรับตัวแต่นี่คือแพรวแอบซ้อมเต้นไงเราเห็นถึงความพยายามของนางจริงๆคือนางไม่ได้อยากเต้นอะแต่นางยอมไปแกะถ้าอยากจะฝึกเต้นถึงเวลาพอมาถึงอ้าวเพื่อนไปละคือฉันเหมือนฉันก้าวช้าไปหน่อยนึงแล้วเพื่อนไปแล้วอย่างเงี้ยนี่จริงๆตอนนี้ก็เหลือแค่เหตุการณ์ที่จะทำให้แพรวกับเบบี้คืนดีกันแล้วก็จะตั้งเป็นแก๊งกลุ่ม cover 5 คนอะไรเงี้ยก็จะได้หลายเพลงหน่อยคือจริงแพรวก็เหมือนไม่ได้แบบไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดคือครั้งที่แล้วมันอาจจะมีอารมณ์น้อยใจโมโหมันก็เลยปรี๊ดออกมาใช่ไหมแต่เพราะอย่างครั้งเนี้ยวันเนี้ยอย่างช็อตแรกที่ลงมาเจอที่แม่ทำผมให้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คือก็ไม่ได้ทำหน้าแบบไม่พอใจขนาดนั้นแต่ก็เพอเหมือนจะรู้สึกว่าอาจจะอยากขอโทษด้วยซ้ำหรือฉันอาจจะดูแลเธอไม่ดีเลยเกิดเครื่องอย่างนั้นแต่ก็ยังปากแข็งอยู่อาจจะเป็นคนปากแข็งก็อย่างที่ในเรื่องบอกอ่ะก็คือเป็นลูกคนสุดท้องทั้งคู่มาเจอกันแต่จริงเบบี้ดูไม่ได้เป็นคนมีปัญหาอะไรเนาะแม่อยู่ผู้ชายไงหรือว่าแบบผู้ชาย2 คนก็อาจจะติดความแบบโอเคอะไรก็ได้ของผู้ชายมาถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนี่ก็เป็นครอบครัวผู้หญิงกี่คนเนี่ยใน4-5 คนก็จะมีความแบบจุ๊กจิ๊กมาเพิ่มด้วยของพลอยกับมาร์คก็พูดถึงไปแล้วเอาประเด็นพ่อใช่ไหมก็คิดอยู่แหละว่ามันต้องอยู่ดีมาแบบว่าถ้าเป็นเราจะไม่กลับไปงานศพพ่อหรอกก็คิดขึ้นมาแล้วว่ามันต้องมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับพ่อแน่ๆเลยแล้วก็เนี่ยค่ะก็รายการละครก็เฉลยให้เราอันนี้คิดใช่ไหมอันนี้ตอนแรกไม่ได้คิดเพราะตอนแรกเข้าข้างคือคิดเหมือนมาร์คเลยว่าก็ไม่แปลกก็ถ้าเกิดมาก็ไม่เจอเลี้ยงดูก็ไม่เลี้ยงดูคือเหมือนมันห่างกันไปแล้วมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรอันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่แล้วแต่คนจะคิดคือแล้วแต่ว่าคนที่ถูกเลี้ยงมาจะเกิดมาเป็นคนแบบไหนเรชั่นแนลเหตุผลจากก็จะฉันไม่ได้จำเป็นต้องไม่ได้มีความผูกพันกับเธออะไรเงี้ยอย่างคนที่เกิดมาแบบเลี้ยงเดิมไหมเซนซิทีฟอ่อนโยนอิโมชันก็แต่ว่า
ถึงยัง อา ไง จจะ เขา รู้ ก็ สึก มีสายเลือดของเราอยู่นะเขาให้กำเนิด แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เรามาถึงได้มีเราทุกวันนี้ ก็ไปไหว้หน่อยนะอโหสิกรรมอะไรอย่างที่พลอยว่าอะไรเงี้ยก็ยังก็ถือว่าเป็นคนสองแบบมาเจอกันนะพลอยกับมาร์ค ไม่หรอกแต่ว่าพลอยเขาก็เป็นคนแนวแบบ แล้ว ว่า พออย่างพอเขารู้เหตุผลของมาร์คออกมาไม่มีพ่อหนีอะไรก็จะ เรา ก็พร้อมที่จะ ก็ ป ป รั รั บบ แล้วก็ดีนะคือเขาก็ มันก็ไปนั่งกินปลาทูแกะปลาทู แกะปลาทู เดี๋ยว ยิ้ม มาก็อุ้ยมีผู้หญิง รีวิว แบบว่า เออ ดูแลฉันมันปาใช่นะแต่ว่าอุ้ยมีคนแบบเหมือนดูแลโดยแบบเป็นธรรมชาติของพลอยเองอะไรเงี้ยก็เป็นคู่ที่พร้อมจะสนับสนุนอีกคู่ค่ะ ป้ายไฟอะไรแท่งไฟ ตะวันกาคิดว่าตะวันจะมีปมอะไรไหมที่ทำให้เขาไม่พอใจในผู้ชาย ฝั่งแม่ของตะวันหรือเปล่า ทำไมต้องมาอยู่กับมุก ทำไมถึงต้องมาอยู่ กับแม่มุกนามุก อ แต่ว่าเนี่ยแบบตัดจบบิลกินไงคือก็รู้สึกว่าแม่หรือว่า แต่ที่เมื่อกี้ตะวันก็ทำไม่ดีจริงๆแล้วแบบไปเขากำลังแบบขอเป็นแฟน มีการมองผู้ชายอื่น ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ยุสงสารบิลกิน ไม่แต่กำลังคิดว่าจริงๆก็อาจจะเป็นความตั้งใจที่จะให้ตัดบิลกินออกจากเรื่องนี้ไปก่อนเลย เพราะว่าได้ยินว่าเขาเป็นแค่ ต่างไปโตก่อน เปล่า คือเขาเป็น ตัวประกอบ แค่ไม่ใช่ตัวประกอบ ไม่ใช่ เขาเรียกว่า นัก แข แสด ก ง รับเชิญ โอเค นักแสดงรับเชิญ อ๋อ คือตอนแรกได้ยินว่าเขาเป็นนักแสดงรับเชิญใน EP 2สรุปมี EP 3ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะเป็นเพราะเหตุนั้นก็คือแบบก็เลยต้องเขียนบทให้โอเคมันต้องจบไป คือไม่ได้มาตลอดรอดฟัง แต่ก็ไม่แน่ไง อาจจะมี อาจจะมา ก็อาจจะ ได้ ปล่อยข่าวโคมลอยให้เรานึกว่าอาจจะจบแค่นี้จริงอาจจะมีโผล่มาอีกตอนหลังๆหรือเปล่าก็ต้องรอดูอาจจะไม่อาจจะมีผู้ชายคนใหม่มา แต่ชอบตรงที่ตอนจบแรด เป็นครูสป่าทำไมแรด แล้วการปลอบใจของเพชรคือแบบ แรดไม่เห็นไปเลย แรดไม่เห็นเกี่ยวกับครูเลย ไม่ มัน ค่ะ เหมือน เพ มัน ช คนละปม มันไม่ อะ ใช่ มันคนละประเด็นอ่ะ แต่ก็แบบแต่ก็ดีขึ้นก็ดีอะไรอย่าง โอ เงี้ย เคคือ ก็ ถ้ามัน งง ทำให้ฟิลดีขึ้นก็โอเค อืม สำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้เนาะ ใช่ สั้น สั้นไหมไม่รู้ ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปลองตัดต่ออีกดีว่ามันจะสั้นไหมก็วันนี้ก็กะว่าจะมาทำตอนรอบไลฟ์สดเลยเพราะเผื่อว่าจะทำให้ลงคลิปได้เร็วขึ้น ก็ก่อนจะจากกันไป อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกรี๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ย